สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปรีวิวด่านใหม่แล้วกันรูปแบบการเล่นแบบใหม่นะครับแต่ว่าด่านจะเป็นดันเจียนนะโดยจะใช้ชื่อว่า The Bullet นะครับกดเข้ามานะครับจริงๆผมเล่นไปแล้วนะครับผมลองไปเยอะมากๆเลยนะอ่ะก็เล่นให้ได้ของรางวัลได้ด่านแรกนะครับเป็นด่านเซเลทรานะครับด่านที่2เป็น Shadow Jet Mine ด่านที่3เป็น Ship Wake นะครับท่าเรือใน3ด้านนี้ด่านแรกนะครับจะเล่นง่ายสุดด่านที่2ก็จะลองลงมาและด่านที่3นะครับจะเป็นด่านที่ยากที่สุดเลยอ่าทำไมถึงยากนะครับก็เพราะว่าโหมดเนี้ยมันก็คือ Dungeon Enigma Peak นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันยากเลยนะก็คือ 1. เราไม่สามารถใช้เจตซ้ำได้ เราไม่สามารถใช้ตัวละครซ้ำได้ เราไม่สามารถใช้คูริโอของวิเศษซ้ำได้อ่าตรงจุดนี้ก็ยากแล้วนะครับยังไม่พอนะก็คือเข้าไปในด่านนะครับอยากได้แต้มเยอะต้องเลือกผลเสียต่อเราเยอะๆเลยนะครับทางที่ดีก็ควรเลือกทุกอันเลยนะอ่ะเลือกทุกอันเลยอันไหนเจ็บซ้ำนะครับมันจะแจ้งเตือนเราตอนที่จะกดเล่นนะครับ ตัวละครที่ผมแนะนำให้ทุกคนเล่นนะครับตัวแรกจะเป็นเชมุนเอาไว้ด่าน2นะครับด่านแรกผมจะแนะนำเป็นทากาจิอุเฉินไคลินนะอืมด่านที่2เป็นเชมุนด่านที่3นะครับเป็นตัวละครที่ไม่ได้ใช้อันตินะครับก็มีไม่กี่ตัวนะจริงๆก็คือจัติน่าเซตเอฟเทซ่าเซตเอฟก็ได้เซตตีน่าเซตเอฟ ก็คือด่านที่3เราจะใช้อันติไม่ได้เลยคือตรงเนี้ยมันโคตรยากอ่าก็ประมาณนี้นะครับที่แนะนำนะภายในด่านนะครับมันจะกดดันผู้เล่นได้ถึงขีดสุดเลยนะครับกดดันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะโดยด่านแรกนะครับผมจะเล่นเป็นอ่าไคลินแล้วกันเลือกก่อนนะครับด่านนะครับจะให้ใช้เอ่อกุญแจม่วงกุญแจทองในการเข้าด่านนะครับใช้พลังงานอยู่ที่60แต้มนะผมจะใช้เป็นกุญแจม่วงแล้วกัน คือด่านเนี้ยมันเหมาะสำหรับผู้เล่นเก่านะครับผู้เล่นใหม่ไม่เหมาะอย่างแรงเลยนะครับเพราะว่าใช้เจ็ดซ้ำกันไม่ได้นะครับถ้าเกิดใช้เจ็ดซ้ำกันแต้มเราจะไม่ขึ้นแล้วพอไม่ขึ้นมันจะทำคะแนนยากแล้วมันต้องการคะแนนถึง180,000เลยนะครับพอมาหน้านี้นะครับในช่องแรกนะครับมันจะเรียงระดับลงมานะระหว่างช่องบนช่อง2ช่อง3นะครับความยากอ่ะโดยอันแรกเนี่ยมันจะให้เลือกว่าอ่า เราจะเอาตีระยะประชิด-50หรือได้ธาตุเพิ่มแต่ธาตุติดคลิปไม่ได้นะครับไม่แรงแล้วหมดเมตาธาตุแล้วอันต่อมาที่2นะครับเรียงลงมาจะเลือกได้แค่อันเดียวนะระหว่าง2อันเนี้ยอันนี้ลดความแรงธาตุเพิ่มดาเมจอาวุธระยะไกลอันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดาเมจสำหรับอาวุธระยะประชิดนะแต่ว่าเออมันก็ไม่ได้ลบอะไรก็แนะนำว่าให้เลือกอันล่างดีกว่าต่อมาผมจะดูบัฟอันสุดท้ายตลอดเลยนะครับอันที่ลดเยอะที่สุดก็คืออันนี้นะลดดาเมจ25%จะทำให้เราตีเบาต่อมาลดแม็กเอ็นพี50%อ่ะลดการฮีล90%ยาไม่ดรอปมีเหตุจริงๆก็มีอีกเยอะนะไอพวกตัวแมลงยิงพิษธนูยิงติดไฟระเบิดติดพิษตัวพ่อมดฮิวเลือดได้ตัวมีเกราะตัวขวานนะกระโดดติดไฟแล้วที่ทำให้เล่นยากนะครับก็คืออันนี้นะทุกคนจะไม่เอาก็ได้นะครับอันเนี้ยก็คือสามารถเลือกออกได้สักอัน2อันนะอันนี้ผมไม่แนะนำให้เลือกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมอนมีเกราะไม่แตกจะตีไม่เข้าอันเนี้ยยากมากซึ่งมันต้องแพรี่เท่านั้นนะอันที่เหลือนะครับก็เป็นการเพิ่มเลือดมอนเพิ่มเลือดบอสนะครับลดเวลานะประมาณนี้
แล้วอันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่ยากนะครับ ตอนที่เราเข้าสู่แมปบอลแล้ว จะมีสายฟ้าพาหัวเราตลอดเวลา อันเนี้ยคือทำให้เล่นยากมาก เราไม่สามารถปั๊มเลือดได้ แล้วถ้าบอสตายนะครับอันไหนนะ ไม่ใช่บอสตายสิอันนี้นะครับ อันเนี้ยที่ทำให้เราเล่นยากที่สุดเลยตอนยืนบอสก็คือ ถ้าเราไม่ได้ตีบอสเป็นระยะเวลา8 วิ บอสจะทำการฟื้นฟูเกราะกับเลือดจนเต็มแล้วเกิดเราเลือกครบนะครับทางขวาล่างนะครับโอเมนสกอร์ตอนนี้เราอยู่ที่113นะครับของรางวัลเนี่ยถือว่าให้เยอะมากตอนแรกนะครับผมขอหยิบเป็นไคลินแล้วกันผมไม่มั่นใจว่าผมจะเล่นผ่านทุกด่านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าด่านมันยาก ผมเป็นห่วงก็ต่อเมื่อด่านที่3นะครับเออเป็นเซตที่ผมเล่นน้อยนะครับมันก็ไม่ถนัดแล้วแหละ เล่นยากด้วยนะ แล้วก็จะมาไกด์วิธีการผ่านด้วยนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับโซโล่นะ เฉพาะในโซโล่อย่างแรกนะครับ ให้เราเรียกบอสมาก่อนตัวหนึ่งเนี่ยเคลียร์ตัวระเบิดก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าระเบิดติดไฟเราจะตายทันที ไฟแรงมาก มันลดเลือดเราเห็นไหมยิงไม่เข้านะ ถ้าเกิดมีเกาะเกาะก็จะแตกละด่านมันลดการฟื้นฟูนะ ผมก็เลยใช้7โซดาวิ่งบวกกับพงนะครับ เพื่ออาร์ติไคลินจะได้ใช้ได้ จะเด้งเลือดพอทันนะ แล้วก็มีในช่องล่างด้วยนะครับ เพิ่มฮิว400 หน่วยนะครับผมใช้เยอะมากในการที่จะเล่นได้นะบอสเกิดแล้วนะครับตัวหนึ่งแล้วทีเนี้ยผมจะให้ดองเปอร์เซ็นต์ให้ถึง 90%นะแล้วค่อยไปตีบอสตัวแรก เราจะได้ไม่ต้องวิ่งมาเคลียร์แคมป์ตลอดนะครับ เพราะว่ามันลดเวลาเราไม่งั้นเราจะตีไม่ทันนะพยายามแพรี่ใช้ลูกแก้วนะครับมันบางทีมันก็จะขัดกันหน่อยนะเนี่ยมันจะกวนตีนงี้นิดหน่อยเดี๋ยวเราลูกแก้วหมดนะ90%แล้วพอดีเลยอย่าให้เกินนี้นะครับ เกินเนี้ยบอสมันจะไปเกิดตรงอื่น ถ้าเกิดทำตามผมได้นะ ตอนที่ตีบอสตัวแรกตายเดี๋ยวบอสตัวใหม่มันจะเกิดมาแล้วก็ให้เราไปเคลียร์แคมป์ใหม่ทำไมต้องทำอย่างนี้นะมันมีข้อดีอยู่นะ ตรงที่ว่า ตอนที่บอสตายมันจะดรอปเนี่ยน้ำยาขวดน้ำทองเนี่ย เก็บไว้ครับแล้วก็ตีต่อ มันจะได้บัฟดาเมจเยอะมากเลยนะ เนี่ยจุดเนี้ยจะทำให้เราผ่านง่ายเราทำเหมือนเดิมนะแฟรี่ครับช้าหน่อยนะ
ตอนเคลียร์บอสจะไวหมดตัวที่เลยยิงไก่เหลยเกินทีนี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับเกิดอีกตัวแล้วนะแล้วก็ไปเคลียร์ใหม่เก็บบัฟนะครับตอนจะตีก็เก็บบัฟด้วยเห็นไหมครับสายฟ้ามันยังจะพาลงมาขัดเรานะแล้วมันขัดได้ถูกจังหวะมากบอยตัวมาแล้ว4/8ละตาย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์จุดนี้ผมจะย้ายจุดละตรงนี้แคมป์หมดแล้วจุดที่ดีนะครับที่แนะนำนะก็คือจุดนี้เลยเก็บบัฟด้วยนะเนี่ยจุดเนี้ยถ้าบ้านหลังเนี้ยไปเราจะได้ฟาร์มเยอะมากแต่แคมป์ต้องน่าจะยากนะยากมากผมพอแล้วผมไปเคลียร์บอสละเป็นบอสเมตรอนออฟยูชานนะครับยูชานรอบบอสมาสู้ตรงนอกเห็ดก็ได้นะแต่อยู่นอกเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวบอสลีนะเก็บบัฟครับรีตรงนี้เลยเหรอตอนที่บอสรีเนี่ยรีบกลับไปตีนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฮิวตัวที่8เดี๋ยวเคลียร์แค่อีกนิดนึงก็ได้แล้วครับตัวที่8อีกนิดนึงก็ไปเคลียร์มอนก็พอแล้วนะเก็บมาติดแป๊บตัวท้ายละขอไปเก็บวาร์ปก่อนนะ
พยายามจะเก็บเล่นนะครับขวดบัฟอะเพราะว่ามันสำคัญอ่ะก็จบด่านแล้วนะครับ ได้63,000นะทำมาได้ยากมากแล้ว7 ชุดเนี้ยของเราจะใช้ไม่ได้แล้วนะ ต่อไปนะครับเป็นด่านShadow Jet Mine นะด่านนี้ถ้าเกิดกดเทมูลไปจะเล่นง่ายเลยด่านนี้นะครับจากที่มันเป็นพิษนะมันก็จะกลายเป็นไฟแทนตัวคูณแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับเทมูลครับจะมีเนี่ยมันจะขึ้นเตือนนะครับว่าเจ็ดอันไหนเราใช้ไปบ้างแล้ว เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย4 เจดที่ผมใช้ไปแล้วนะครับผมก็ต้องใช้เจดอื่นแทนก็เนี่ยแบ็คไฟนะครับอันนี้แนะนำนะก็ใช้แทนเป็นซับซีโร่ก็ได้เราก็ต้องอะแดปเอานะพยายามอย่าให้แต้มมันลบนะครับไอ้ตรงเนี้ยผมเลยไม่ค่อยแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ ตรงเนี้ยมันยากมากสำหรับการทำเจดเนี่ยผมเปลี่ยนก็หายไปแล้วเห็นปะตัวเนี้ยแนะนำว่าให้ใส่คลิเข้าไปนะครับ ตอนที่บอสล้มนะครับ มันจะแรงมากๆ และการที่จะล้มนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับทีมมุนด่านนี้ผมก็เล่นผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบนึงนะเนี่ยเกาะไม่แตกตีไม่เข้านะใช่ไหมครับเนี่ยเอาเทมุนมาปัญหานี้จบไปเลยกดผิดเนี่ยปั่นแป๊บเดียวนะครับ เห็นไหมแคมเขียละด่านเนี้ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่าเราจะไม่มีสเตมิน่าเยอะมากในการเล่น เราจะดอทได้2 ทีนะครับ เราก็จะไม่สามารถดอทได้แล้วแล้วตัวที่มันยากนะครับเนี่ยตัวนี้เลยตัวละครังเนี่ย ถ้าไม่กดเทมุนมาคุณโดนตัวเนี้ยกระโดดทับนะทีเดียวแทบตายแต่ดันเนี้ยมันจะไม่ลดเลือดเราเยอะไหมเลือดผมอะจะมีเยอะเลยเนี่ยประตูเนี้ยดีนะครับพยายามรีให้หาประตูเนี้ยเกิดให้ได้นะแล้วเคลียร์ต่อไปครับเห็นไหมตอนติดเคลียร์มันแรงมากจริงๆพวกมอนน่ะมันไม่ค่อยได้ถึกสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแค่มันมีไอ้พวกโอเมนเนี่ยทำให้เราตีไม่เข้าเนี่ยบัฟมันเนี่ยของดีเพิ่มดาเมจเพิ่มเกราะคนที่ถ้าเกิดเล่นซีโอเนี่ยผมยอมรับเลยว่าเล่นยากมากต้องเก่งจริงๆนะเลือดมันเยอะเลือดบอลเยอะเลือดมอนเยอะแล้วก็ตีไปครับเห็นไหมสายฟ้ามันทำมิ่งผ่าดีมากดีฟิวได้นะแต่ว่ามันจะยากมากเห็นไหมมันจะคอมโบกับบอสอ่ะมันจะตีจังหวะพอดีกันเลย
คือด่านเนี้ยมันแทบฟิกตัวละครจริงๆนะเพราะว่ามันเล่นยากอ่ะต้องเอาตัวเมตามาเล่นอ่ะเปิดไปกลัวเกินนะ95แล้ว ยังถึงอีกปันดูดเลือดมาดิถึงจะลดการฟื้นฟูแต่ว่าเรามีดูดเรื่อยๆแล้วก็เคลียร์แคมป์ข้างบนอีกแคมป์หนึ่งแล้วเดี๋ยวมาตีบอสตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายแมปละย้ายนั่นที่วาร์ปตอนที่เราเคลือบฟ้าเนี่ย เราจะไม่โดนสายฟ้านะครับอืมแต่ถ้าเกิดเราเคลือบฟ้าแล้วจะไปกดแดงอ่ะมันชอบผ่าตอนที่เรากดแดงพอดีอ่ะเข้าใจว่าฟิลนั้นอ่ะมันเกิดได้เห็นบ่อยมากเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเราไม่ควรที่จะแพรี่แล้วนะถ้าเกิดโดนฟ้าผ่าทีนึงบอสตีเราทีนึงเราก็แทบตายแล้วครับหรืออาจจะตายไปเลยนะแคมป์ตรงเนี้ยเป็นแคมป์ที่ดีมากเลยนะครับถ้าเกิดเราเคลียร์ตรงเนี้ยเดี๋ยวอีกแคมป์หนึ่งจะมาหาเราแต่ว่าจุดเนี้ยจะยากหน่อยนะมีธนูมีบอสมีเกาะมีมอนมีเกาะเนี่ยอีกแคมป์หนึ่งมาละโอเคเวแล้วผมไม่น่ารอดติดแมปด้วยโอเคตายครับตายติดมอนนะครับติดมอนเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาตีบอส2 ตัวที่เหลือกันเลยผมพลาดนะครับไปอยู่มุมไม่ยิงพอแล้วนะแหมโอ้เดี๋ยวไม่หยุดยิงอีกเหรอบอสแมนติคอร์นะครับปั่นเด้งเลือดไม่พอ
มันล้มตรงไฟเนี่ยถ้าเกิดเราตายนะครับบอสก็จะทำการรีเลือดทันทีเลยนะเพราะเราไม่ได้ตีครบ8 วินะครับอันนี้คือจุดที่ยากมากอีกจุดหนึ่งโอ้โหแม่งมันอยู่ตรงไฟอ่ะไม่ได้ลอกด้วยอันนี้ต้องเกิดแหละใช้ลูกแก้วคุมแล้วนะ1 นาทีนะครับมาดูผมจะเคลียร์ทันหรือเปล่าผมเล่นพลาดเยอะด้วยรอบเนี้ยน่าจะทันนะผมเก็บบัฟเลยทันพอดีนะครับตีไม่กี่วิเอง30 วิได้มั้งถ้าเกิดเก็บบัฟอ่ะมันยากนะครับยากตรงพื้นที่ยากตรงเคลียร์มอนยากตรงห้ามตายยากตรงที่ไม่มีฮิลอันเนี้ยคือจุดที่ทุกคนต้องพร้อมอ่ะต้องหลบท่าบอสได้ด้วยผมก็เลยคิดว่าด่านเนี้ยเป็นด่านที่ยากที่สุดในเกมแล้วนะเงื่อนไขมันเยอะนะเดี๋ยวเราไปดูอีกด่านกันเลย ก็เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นด่านชิปเวกนะนี่ไปครับเลยโดยด่านนี้ผมจะเล่นตัวละครเป็นอุยเฉินนะครับด่านนี้คือมันจะลดอันติเรานะครับ ก็ต้องเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้อันตินะถึงจะเล่นผ่านได้ง่ายซีซั่นหน้าก่อนละกันเดี๋ยวทางทีมงานนะครับเขาจะมีการเปลี่ยนระบบการทำเจดนะคือเราจะอัพเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะมีการันตีเป็นผลึกที่ทำออฟแดง2 อันนะไม่แน่ใจว่าจะแทนออฟขาวหรือว่ายังไงนะเดี๋ยวก็รอดูกันส่วนวิธีการเคลียร์มอนตัวใหญ่นะครับก็ให้พัดลมไป2 อันเนี่ยแล้วก็แพรี่เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าลงไปเองนะเห็นไหมจบแล้วครับจะเคลียร์แคมป์ค่อนข้างไวนะครับอูเฉินเคลียร์แคมป์นะครับชาร์จแค่ชาร์จซ้ายก็พอนะไม่ต้องชาร์จขวานะครับมันจะติดแอนิเมชันนะเราเน้นไวๆแค่นี้ก็ระเบิดพอแล้วขออีกสัก2 ตัวเดี๋ยวไปเคลียร์บอสก็จะดองเปอร์เซ็นต์ไว้ประมาณเอ่อ60 ถึง 80%นะจังหวะนี้ก็ให้เราชาร์จขวาไปได้เลยนะครับเนี่ยตอนที่ระเบิดนะครับเราจะจบบอสไวมากๆแต่ว่าต้องดูบอสก่อนนะถ้าเกิดเป็นบอสที่มันเคลื่อนที่ไวๆเช่นเมโทรนออฟเยอร์ชานหรือแม่หนิงเนี่ยเราก็ต้องไปอยู่นอกวงน้ำแข็งนะเพื่อให้ได้อันตินะไม่งั้นเราจะไม่มีทางตีมันได้เลยเพราะบอสตัวนี้ไวมาก
คงไม่น่าเกินไม่ตายด้วยไม่เป็นไรนะครับกลับไปเคลียร์มอนใหม่เคลียร์บอสเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจุดที่เรียกบอสแล้วนะครับเดี๋ยวผมย้ายจุดละเพราะว่าจุดบริเวณนี้ผมเคลียร์แคมป์ไปหมดแล้วตอนที่บอสตายไม่งั้นผมจะเคลียร์แคมป์ลำบากจะไปสักจุดตรงนี้แล้วกันเซต F ใครที่เล่นถนัดก็แนะนำว่าให้เล่นดีกว่านะครับมันจะเคลียร์ไวด่านนี้ไวมากๆเพราะว่าสายฟ้านะครับไอ้คูดิโอทงเนี่ยมันจะทำให้เราเคลียร์มอนไวกว่าอูเฉินมากๆเคลียร์มอนก็มี F ลดเกาะไวนะครับแต่ว่าผมขอไม่ได้เล่นเซตนั้นแล้วกันส่วนตัวนะครับผมขยับหน้าจอไม่ค่อยเก่งนะเลยขอผ่านดีกว่าเซตนั้นทำไว้แต่ไม่ได้เล่นแปลกวะล่ะ เล่นบ้างแต่ไม่ได้เล่นบ่อยเป็นบอสหวนเย่นะครับบอสตัวนี้ก็ขยับเยอะเหมือนกันดีฟิลไม่ทัน你以为自己发现了破绽？เมื่อกี้เก็บบัฟไม่ทันนะคว้าบัฟไม่ทันเดี๋ยวเคลียร์แคมป์อีกชุดหนึ่งแล้วมาตีบอสก็จบแมตช์กันแล้วนะครับพอแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์พอแล้วมาเคลียร์บอสกันต่อขวดบัฟอยู่นู่นนะเปิดอันตีแต่อันตีดับไม่เป็นไรจบแล้วเวลาเหลือเยอะเลยนะสำหรับด่านนี้นะหลักๆนะครับที่มันยากถ้าเกิด1เรื่องเจ็ดเลย2เรื่องการเคลียร์แคมป์ถ้าเกิดเคลียร์ไม่เป็น
3เรื่องการดองขวดอันเนี้ยขวดเนี้ยเพิ่มดาเมจให้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 50%นะครับถือว่าเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวบวกกับกรีเราอีก ก็จะทำให้เราผ่านด่านง่ายขึ้นนะ ลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับ ผมก็ไม่ได้ผ่านครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ผมล้มเหลวมาเยอะมากเลย ก่อนที่จะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมเฟลเยอะมาก คือสัปดาห์เนี้ย1,200 แต้มแรกอะผมเล่นแต่เนี้ยเฟลเป็นว่าเล่นเลย แต่ทุกครั้งที่เฟลอะด่านเนี้ยมันเลทดรอปของดี มันก็ยังดรอปดีอยู่ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย